แค่นี้ก็มีความสุขแท็กพรัญญูโพสต์ข้อความสุดซึ้งถึงคุณพ่อลั่นขอบคุณที่เป็นทั้งพ่อและแม่อีกหนึ่งนักแสดงพ่อโลกหนึ่งอย่างหนุ่มแท็กพรัญญูได้โพสต์ข้อความซึ้งถึงคุณพ่อในวันที่12สิงหาคมวันแม่แห่งชาติพร้อมเผยความในใจที่มีต่อคุณพ่อโดยแท็กพรัญญูได้เผยภาพของหนุ่มแท็กกับคุณพ่อพร้อมระบุข้อความว่าขอบคุณที่เป็นทั้งพ่อและแม่ในเวลาเดียวกันขอบคุณที่เลี้ยงมาดีบ้างไม่ดีบ้างอดบ้างอิ่มบ้างแต่เราก็มีความสุขขอบคุณที่กอดคอกันมา#รักเสมอ#เป็นพ่อแม่ในเวลาเดียวกัน